อยากรวยให้คุยกับคนอยากจนไม่ต้องคุยกับใครคำพูดเนี้ยหรือว่าสโลแกนเนี่ยผมได้ยินเพิ่งจะได้ยินมาปีนี้เองและเข้าใจในคำพูดนี้มากแล้วก็อาชีพบนโลกใบนี้ที่จะทำให้ร่ำรวยก็คืออาชีพค้าขายเท่านั้นนะถึงจะร่ำรวยแล้วอยากจะมีอิสรภาพทางเวลามีอิสรภาพทางการเงินจะต้องมีพาร์ทเนอร์ที่ดีมีบริษัททำเรื่องยากๆแทนเราผมอายุ56ปีผมเพิ่งเข้าใจเรื่องนี้ทันไหมยังทันเนาะกินกล้วยดีกว่าจะได้มีเรื่องกล้วยกินกล้วยกันดีกว่าจะได้มีแต่เรื่องกล้วย56ปีก็ยังทันอยู่นะคิดได้ตอนนี้เหมือนเกิดใหม่เราก็เรียนรู้ไปนะโอเคนะกินเรื่องกล้วย